ผมขอเดิมพันครับถ้าคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้จบและเอาบทเรียนจากคลิปนี้ไปทำตามท่านจะมีสุขภาพดีไปทั้งชีวิตไม่ใช่แค่อยู่นานครับแต่อยู่ดีด้วยเริ่มครับในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือ Out Live หรือ Out Life นะครับศาสตร์และศิลป์แห่งการอยู่นานและอยู่ดีคุณผู้ฟังอยากมีสุขภาพดีไหมครับและผมเชื่อว่าเราทุกคนรู้อยู่แก่ใจครับว่าการมีสุขภาพดีคือพื้นฐานสำคัญแทบจะเป็น first priority หรือเป็นลำดับความสำคัญแรกของชีวิตเลยจริงไม่จริงครับดังนั้นนี่จะเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพที่ดีนะครับผมจะแบ่งออกมาเป็น2เอพิโซดและเดี๋ยวจะมีให้คุณผู้ฟังได้ลงทุนด้วยนะครับเอพิโซดแรกเราจะลงลึกไปที่ทฤษฎีเลยดังนั้นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ท่านเข้าใจง่ายๆในเอพิโซดที่2เราจะเริ่มพูดถึงแนวทางปฏิบัติวงเล็บครับแบบเบสิกยังไม่ถึงขั้นแอดวานซ์ซึ่งคุณผู้ฟังเอาไปทำตามได้และมันเรียบง่ายมากเพียงแค่เราต้องมีวินัยกับมันการที่ผมเริ่มให้ความสำคัญกับสุขภาพสมองมากขึ้นทำให้ผมมีโอกาสได้รู้จักหนังสือ2เล่มนี้ครับ The Omega 3 Connection และ The Omega RX Zone ประเด็นสำคัญของหนังสือ2เล่มนี้ครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องรู้การบำรุงสุขภาพสมองด้วยกรดไขมันโอเมก้า3ครับมันจะทำให้ประสิทธิภาพสมองของท่านเพิ่มขึ้นและยังชะลอความเสื่อมของสมองด้วยและทุกท่านครับเราใช้สิ่งนี้ตลอดเวลาหากสุขภาพสมองดีทุกอย่างในชีวิตก็จะดีตามซึ่งดรสตรอและดรแบร์รี่ครับก็ได้กล่าวเอาไว้เราควรเติมโอเมก้า3ให้เพียงพอกับที่ร่างกายต้องได้รับเพราะยุคสมัยใหม่เราขาดโอเมก้า3และวิถีชีวิตประจำวันของเราทำให้เราได้รับโอเมก้า6มากขึ้นมันทำให้ความสมดุลของร่างกายถดถอยลงและแน่นอนมันมีปัญหาต่อสุขภาพสมองครับและทุกท่านครับด้วยความที่ผมทานโอเมก้า3 Norway Daily จาก Clarity เป็นประจำทุกวันนะครับผมทานจริงๆนะครับและด้วยนิสัยของการบำรุงสมองด้วยสิ่งนี้นี่เองทำให้สมองผมมีประสิทธิภาพมากขึ้นการจัดระเบียบความคิดการจัดระเบียบชีวิตมันก็มีประสิทธิภาพตามและทุกท่านครับสุขภาพสมองเป็นเรื่องที่ไม่ไกลตัวเลยเราใช้สิ่งนี้ตลอดเวลาหากเราบำรุงสิ่งนี้ดีชีวิตความคิดเราก็จะดีและ Clarity ครับพร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางให้กับทุกท่านหากทุกท่านต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมครับสามารถดูได้ที่ลิงก์ clarity.asia/thelibrarybrain หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะวางไว้ที่ description ให้อ๋อแล้วเขาก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ด้วยนะครับไว้เรามารอดูกันเรามาเริ่มที่เฟสแรกครับกฎเหล็กของการเป็น outliver จะมีอยู่ไม่กี่ข้อครับกฎข้อที่1คืออย่าตายครับกฎข้อที่2คือกำจัดตัวการที่ทำให้คุณตายให้เร็วที่สุดกฎข้อที่3ออมสุขภาพของคุณให้เร็วที่สุดซึ่งคุณจะมีกฎอยู่3ข้อหลักๆและเราจะมาทำความเข้าใจอยู่2คำครับถ้าคุณผู้ฟังทำ2อย่างนี้ได้จบเลยครับอย่างแรกคือการสร้าง lifespan เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะครับ lifespan คืออยู่นานระยะเวลาชีวิตอยู่นานแต่ทีนี้ลองคิดตามผมนะครับถ้าคุณผู้ฟังมีอายุยืนยาวมากเลยแต่ในช่วง20 ปีสุดท้ายของชีวิตคุณจะต้องนอนติดเตียงเป็นภาระคนอื่นแถมต้องทนทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บคุณอยากอยู่นานไหมครับแน่นอนก็ไม่ใช่ไหมครับถ้าเลือกได้เจ็บตายจบง่ายกว่าแต่ทีนี้จะเป็นอย่างไรครับถ้าคุณสามารถเพิ่มอีกแกนหนึ่งได้ก็คือ health span health span ก็คืออยู่ดีครับอยู่นานและอยู่ดีการอยู่ดีก็คือคุณมีพลานามัยสมบูรณ์สามารถเดินป่าขึ้นเขาวิ่งออกกำลังกายไปตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ได้โดยที่ไม่ต้องเจอปัญหาทางสุขภาพเล่นงานนั่นแหละครับคืออยู่ดีคำถามคือถ้าเราจะต้องเลือกระหว่างอยู่นานและอยู่ดีเราควรเลือกอะไรครับคำตอบคือก็เลือกมันทั้งคู่นั่นแหละครับคุณสามารถเลือกได้ดังนั้นชุดความรู้พื้นฐานเหล่านี้แหละครับจะทำให้คุณมี life span แล้วก็ health span ขั้นต่ำนะครับ100 ปีผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนว่าคุณเชื่อหรือเปล่าครับว่าคุณสามารถมีอายุได้ถึง100 ปีกว่าๆไปจนถึง120
โดยที่คุณก็ยังอยู่ดีด้วยคุณสามารถออกกำลังกายได้มีความสุขกับร่างกายของตัวเองมันจะดีขนาดไหนครับถ้าเรามีชีวิตแบบนั้นนี่คือที่มาที่ไปของ Outlife ครับต่อมาผมจะพูดถึงชุดความรู้พื้นฐานนะครับที่เราเหมือนจะเข้าใจแต่จริงๆเราไม่เข้าใจครับอันนี้จะเป็นชุดพื้นฐานแรกนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าการที่คุณจะมีอยู่นานและอยู่ดีคุณจะต้องรู้อะไรบ้างชุดความรู้แรกครับทั้งที่โลกของเราทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นทุนศึกษาวิจัยโรคเพชฌฆาตเงียบเดี๋ยวเราจะได้รู้ครับว่าโรคเพชฌฆาตเงียบที่ทำให้เราอยู่ไม่นานแล้วก็อยู่ไม่ดีคืออะไรแต่ถึงอย่างไรก็ตามการแพทย์กระแสหลักยังเข้าใจเรื่องสำคัญเกี่ยวกับต้นตอทางปัญหาผิดเราจึงจะต้องมาทำความเข้าใจความเป็นไปได้ใหม่พูดได้ง่ายๆครับเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการแพทย์ที่เราเข้าใจมามันอาจจะไม่สามารถทำให้เราอยู่นานและอยู่ดีได้เสียทีเดียวเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆคุยจะเข้าใจครับชุดความรู้ต่อไปครับผลตรวจคอเลสเตอรอลทั่วไปที่คุณได้และนำมาพูดคุยในการตรวจร่างกายประจำปีหลายครั้งมันทำให้เราเข้าใจผิดและเราอธิบายง่ายจนถึงขั้นไร้ประโยชน์ยกตัวอย่างครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องไขมันดีและไขมันเลวไหมครับคำถามคือไขมันดีมันดี 100% หรือเปล่าและไขมันเลวมันเลวเหมือนชื่อหรือเปล่าหรือว่าเราแค่กลัวเพราะว่ามันมีคำว่าเลวอยู่ตรงนี้แหละครับน่าสนใจดังนั้นคุณจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำความเข้าใจตัวนี้ความรู้ชุดต่อไปครับหลายล้านคนมีภาวะเกี่ยวกับตับที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักและไม่ได้รับการวินิจฉัยเท่าที่ควรซึ่งมีโอกาสเป็นตัวตั้งต้นโรคเบาหวานชนิดที่2แต่ในระยะแรกหากเขาไปตรวจเลือดค่า ALT ค่าตับของเขาอาจจะปกติแต่บางอย่างอาจจะต้องลงลึกไปกว่านั้นคุณจึงจะต้องมาทำความเข้าใจครับในการตรวจเลือดคำว่าปกติกับอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยมันไม่เท่ากับคำว่าดีนั่นเองพูดได้ง่ายๆนะครับถ้าคุณผู้ฟังเป็นคนตรวจสุขภาพประจำปีซึ่งผมแนะนำให้คนตรวจมากคุณจะได้ค่าตัวเลขต่างๆนานาเป็นขบวนเลยครับแล้วคุณก็จะต้องมานั่งแปลถ้าหมอไม่แปลให้ซึ่งคุณจะเห็นว่าค่าตัวเลขต่อท้ายมันจะมีบอกว่าตัวเลขของเกณฑ์ตัวนี้ไม่ควรเกินหรือไม่ควรต่ำกว่าเท่าไหร่ซึ่งเกณฑ์ที่เขาบอกคือค่าเฉลี่ยครับซึ่งค่าเฉลี่ยหรือว่าค่าตัวเลขมันปกติไม่ได้เท่ากับว่าคุณมีสุขภาพดีโอเคนะครับการตรวจสุขภาพยังจำเป็นครับแต่บางอย่างมันก็ไม่ได้สามารถอธิบายได้ง่ายขนาดนั้นนั่นเองความรู้ชุดต่อไปภาวะบกพร่องทางเมตาบอลิซึมที่นำไปสู่โรคเบาหวานชนิดที่2ยังกระตุ้นให้คุณเจอปัญหาหัวใจมะเร็งอัลไซเมอร์การรู้วิธีเล่นหรือบริหารเมตาบอลิซึมคือสิ่งแรกๆที่คุณจะต้องเรียนครับซึ่งแน่นอนว่าคุณจะได้เรียนในเอพิโซดนี้ต่อไปครับอาหารเกือบทั้งหมดมีความคล้ายคลึงกันก็คืออาจช่วยสำหรับบางคนและก็อาจเป็นโทษสำหรับบางคนแต่ไม่มีการพิสูจน์แล้วบอกว่าการกินแบบนี้การกินแบบนั้นจะดีกว่าการกินแบบอื่นๆไม่มีครับการกินบางแบบอาจจะดีกับคุณแต่อาจจะไม่ดีสำหรับผู้อื่นดังนั้นคุณจะโดนเขาเรียกว่าโดนงัดความเชื่อในทางโภชนาการเยอะมากซึ่งจะอยู่ในเอพิโซดที่2นะครับความรู้ชุดต่อไปครับมีสารอาหารหลักชนิดหนึ่งซึ่งเราต้องสนใจมากกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดคุณผู้ฟังคิดว่าสารอาหารอะไรจำเป็นมากๆครับโปรตีนใช่ไหมครับซึ่งมันจะทวีความสำคัญมหาศาลเมื่อเราอายุมากขึ้นชุดความรู้ต่อไปจนถึงตอนนี้การออกกำลังกายคือยาอายุยืนที่มีฤทธิ์แรงที่สุดไม่มีการรักษาแทรกแซงใดช่วยยืดอายุไขรวมทั้งรักษาพลานามัยอันสมบูรณ์ของร่างกายได้ดีเทียบเท่ากับการออกกำลังกายคำถามคือแล้วต้องออกกำลังกายแบบไหนเราถึงจะมี Life Span และก็ Health Span ซึ่งคุณก็จะได้เรียนรู้ใน2เอพิโซดนะครับ
สุดท้ายนี้คุณจะต้องลงมือทำตั้งแต่วินาทีที่คุณรู้เรื่องนี้ครับใช่ครับคุณอาจจะดูแลสุขภาพมาอยู่ก่อนแล้วหรือบางท่านอาจจะละเลยบ้างไม่เป็นไรครับคุณยังมีเวลานี้อยู่ต่อไปครับเมื่อกี้เราจบกันที่ชุดความรู้พื้นฐานเราจะมาทำความเข้าใจจำที่ผมบอกตอนแรกได้ไหมครับว่าถ้าคุณอยากจะมี life span และ health span คุณอยากจะเป็น outliver บางคำแนะนำทางการแพทย์อาจจะไม่ตอบโจทย์คุณนี่ผมเสียงทัวลงมากเลยนะครับแต่เพื่อทุกท่านลองคิดภาพตามผมนะครับการแพทย์ 2.0 กับการแพทย์ 3.0 เรามาเริ่มที่การแพทย์ 1.0 ก่อนการแพทย์ 1.0 ครับคือการแพทย์ที่ใช้การอนุมานเป็นหลักซึ่งมันเกิดขึ้นมานานมากแล้วครับเป็นพันๆปียกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณผู้ฟังเป็นโรคอะไรบางอย่างแล้วผมไปเอาน้ำจากบ่อแล้วก็พ่นน้ำเนี่ยใส่คุณแล้วอยู่ดีๆคุณก็หายผมสามารถอนุมานได้เลยครับว่าน้ำนี้รักษาโรคคุณได้นี่คือการแพทย์ 1.0 ซึ่งบางทีคุณอาจจะหายเพราะปัจจัยอย่างอื่นก็ได้คุณอาจจะไปเดินตากแดดคุณอาจจะดูแลรักษาอารมณ์ดีแต่ในยุคแรกเริ่มครับการแพทย์ 1.0 ของเราใช้การอนุมานเป็นหลักใช้เรื่องของความเชื่อเป็นหลักแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ถูกนะครับยังมีการแพทย์ 1.0 หลายอย่างที่ถูกนำมาใช้ซึ่งถูกต่อยอดเป็นการแพทย์ 2.0 ซึ่งเป็นการแพทย์ที่เรามักจะเจอส่วนใหญ่ในทุกวันนี้ครับการแพทย์ 2.0 ครับคือรูปแบบการแพทย์ที่เน้นในการรักษาโรคโดยใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาจับหากคุณเป็นมะเร็งคุณก็ทำคีโมหากคุณเป็นโรคหัวใจคุณก็ผ่าตัดบายพาสขยายหลอดเลือดหัวใจหากคุณมีปัญหาเรื่องโรคเบาหวานคุณก็เข้ากระบวนการฉีดอินซูลินหรือถ้าหนักหน่อยคุณอาจจะต้องตัดแขนตัดขานี่คือการแพทย์ 2.0 แต่คุณเห็นจุดสำคัญอะไรไหมครับการแพทย์ 2.0 จะเน้นในการรักษาไม่ใช่การป้องกันคำว่าเน้นในที่นี้ก็คือการแพทย์ 2.0 อาจจะแนะนำให้คุณป้องกันแต่เขาจะไม่ได้เน้นขนาดนั้นเพราะเขามุ่งโฟกัสไปที่การรักษาแต่ยังจำได้ไหมครับจุดประสงค์ที่เราเรียนรู้ที่จะเป็น outliver คืออยู่นานและอยู่ดีถ้าเราจะต้องมาทำการรักษาตัวเองหลังจากที่เจอปัญหาโรคภัยเราจะไม่ได้อยู่นานและเราก็จะอยู่ไม่ดีด้วยมันเลยจะต้องมาพูดถึงการแพทย์ 3.0 ครับการแพทย์ 3.0 คือการแพทย์ที่เน้นรูปแบบของการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆโดยเอาวิทยาศาสตร์และงานวิจัยเข้ามาจับและทีนี้ผมจะเปรียบเลยให้คุณผู้ฟังเข้าใจภาพง่ายๆสมมุติคุณกำลังยืนอยู่ที่แห่งหนึ่งแล้วข้างหน้าคุณมีตึกสูงคุณเงยขึ้นไปบนฟ้ามีไข่ตกลงมาเต็มเลยแล้วคุณมีตะกร้าอยู่ใบหนึ่งคุณไม่อยากให้ไข่แตกคุณก็ต้องทำอะไรครับไปรับไข่แต่คุณรับไข่ไปรับไข่มาคุณก็รู้สึกว่าไข่มันตกลงมาเรื่อยๆเลยวิธีการที่ดีที่สุดที่จะหยุดไข่ไม่ให้ตกคืออะไรครับคุณต้องขึ้นไปบนตึกแล้วก็ดูซิว่าใครโยนมาแล้วก็จัดการคนคนนั้นแหละครับการแพทย์ 2.0 คือการที่คุณเลือกที่จะยืนรับไข่อยู่อย่างนั้นในขณะที่การแพทย์ 3.0 คือการที่คุณเลือกที่จะเดินขึ้นไปบนตึกแล้วก็จัดการคนคนนั้นแหละครับดังนั้นสิ่งที่เรากำลังเรียนอยู่นี้บางครั้งการแพทย์หรือหมออาจจะไม่ได้บอกเราซึ่งไม่ใช่ความผิดของเขาเพราะมันเป็นหน้าที่ของเราเองเอาล่ะครับทีนี้เรามาดูกราฟนี่ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังดูภาพนี้ว่าการแพทย์ 3.0 จะทำให้เราอยู่นานและอยู่ดีได้อย่างไรกราฟนี้จะมีอยู่2แกนนอนก็คืออยู่นานเป้าประสงค์ในการเป็น outliver ที่คุณปีเตอร์แอตเทียเขียนนะครับก็คือตั้งเป้าไว้เลย100ปีแล้วจะไม่ใช่100ปีที่เรานอนติดเตียงด้วยดังนั้นในเรื่องของการอยู่นานครับจริงๆการแพทย์ 2.0 ทำได้ดีนะครับเขาสามารถขยายอายุเราได้ไม่ปล่อยให้เราตายไวแต่คุณจะเห็นกราฟครับว่าการแพทย์ 2.0 อาจจะทำคะแนนได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในการอยู่ดีหรือ health span เพราะจำได้ไหมครับการแพทย์ 2.0 ถ้าคุณไม่มีโรคคุณก็ไม่ต้องใช้จนกว่าคุณจะมีโรคการแพทย์ 2.0 ถึงจะช่วยคุณแต่มะเร็งเบาหวาน
อัลไซเมอร์มันไม่ได้เกิดขึ้นปุบปับมันค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆจากอาหารการกินพฤติกรรมของคนการจัดการอารมณ์จนกระทั่งมันเกิดเป็นโรคดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะป้องกันโรคเราก็ไม่สามารถที่จะไปจัดการตอนมันเกิดขึ้นแล้วจริงไม่จริงครับแต่ทีนี้ถ้าหากคุณศึกษาเรื่องการแพทย์ 3.0 อายุคุณยืนยาวขึ้นแน่นอนเพราะคุณมีไลฟ์สไตล์ที่ดีและคุณทำมาตั้งแต่เนิ่นๆและในขณะเดียวกันการอยู่ดีของคุณก็จะสูงขึ้นมันจะไม่ตกขั้วภาพเหมือนการแพทย์ 2.0 และทีนี้คุณลองคิดตามผมครับหากคุณเป็นคนที่ไม่รู้จักการแพทย์ 3.0 แล้วพึ่งการแพทย์ 2.0 สิ่งที่คุณจะเจอคือคุณอาจจะมีอายุยืนซึ่งเป็นเรื่องที่จะบอกว่าโชคดีก็ได้ครับแต่เผอิญสุขภาพพลานามัยคุณไม่เอื้ออำนวยเลยคุณป่วยคุณอาจจะเจอโรคเพชฌฆาตเงียบจนคุณใช้ชีวิตไม่ได้แล้วก็เดือดร้อนคนรอบข้างซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่าการอยู่นานอาจจะกลายเป็นคำสาปได้เลยจริงไม่จริงครับแต่ถ้าหากคุณทำตามกระบวนการการแพทย์ 3.0 สิ่งที่คุณจะได้รับในช่วงไปจนถึงช่วงที่คุณตายนะครับคุณจะอายุยืนขึ้นและเมื่อถึงช่วงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องเจอโรคภัยจริงๆคือเราเป็นมนุษย์ครับร่างกายของเราก็เสื่อมตามสภาพคุณจะเจอโรคภัยครับแต่มันจะเกิดขึ้นไม่นานประมาณว่าเกิดแก่เจ็บนิดเดียวเจ็บแป๊บเดียวแล้วก็ตายเลยแล้วอยู่นานด้วยคุณลองคิดดูสิครับชีวิตแบบนั้นมันจะดีขนาดไหนหากเทียบกับการที่คุณจะต้องมาเจ็บออดแอดไปจนตายเห็นไหมครับนี่คือสุขภาพของคุณและหน้าที่ของคุณคือทำยังไงก็ได้ครับให้คุณศึกษาการแพทย์ 3.0 แล้วก็อยู่ในกราฟของ health span และ life span ที่ดีต่อไปเรามาดูข้อที่ 2ผมเชื่อว่าจากที่คุณฟังวินาทีแรกมาจนถึงวินาทีนี้คุณเริ่มมีเป้าหมายว่าจะเป็น out liver แล้วถูกต้องไหมครับความจริงอย่างหนึ่งครับมันอาจจะฟังดูเจ็บปวดแต่มันคือความจริงนะครับเรามักจะประเมินสุขภาพของเราดีกว่าความเป็นจริงผมเองก็ไม่รอดข้อนี้ครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่รู้สึกว่าสุขภาพยังดีอยู่แล้วไม่ต้องตรวจสุขภาพก็ได้ผมขอบอกเลยว่าคุณกำลังเจอกับดักสุขภาพของเรานะครับมันไม่ได้มีเพียงแค่ความแข็งแรงมันไม่ได้มีเพียงแค่พละกำลังมันยังมีโหมดของความมั่นคงระบบภายในซึ่งหลายครั้งเรามักจะประเมินด้านใดด้านหนึ่งที่ดีแล้วก็มองข้ามด้านอื่นที่แย่มันเลยทำให้เราเกิดอคติว่าเรามีสุขภาพดีกว่าความเป็นจริงครับผมจะยกตัวอย่างจากตัวผมเองมาเป็นกรณีศึกษาคุณผู้ฟังครับผมเป็นคนที่ถ้าคุณดูไลฟ์สไตล์ผมจะออกกำลังกายค่อนข้างหนักนะครับถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยผมอาจจะตื่นมาวิ่ง10-12 กิโลภายในระยะเวลาห้ามเกิน60 นาทีผมอาจจะสามารถออกแรงได้เยอะแต่พอผมไปตรวจสุขภาพผมเลือดจางค่าตับค่าไตผมเกินเกณฑ์เห็นอะไรไหมครับแม้แต่ตัวผมที่คิดว่าผมมีสุขภาพดีแต่พอไปตรวจจริงๆมันก็ยังมีความบกพร่องบางอย่างซึ่งถ้ามองข้ามตรงนี้ไปอนาคตผมก็จะไม่รอดครับจากโรคเพชฌฆาตเงียบอยู่ดีถึงแม้ผมจะมีกิจวัตรที่ดูเหมือนจะแข็งแรงก็ตามและทีนี้คุณผู้ฟังครับลองดูวิถีชีวิตปัจจุบันของเราครับอาหารที่เรากินการนอนของเราการออกกำลังกายการบริหารอารมณ์และความมั่นคงในที่นี้อย่างเช่นบางทีผมอาจจะเป็นคนออกกำลังกายแข็งแรงมากเลยแต่ออกเสร็จแล้วเจ็บตลอดแสดงว่าร่างกายของผมไม่มั่นคงความไม่มั่นคงนี่เองจะเป็นต้นเหตุให้ผมกระดูกหักตอนแก่ยังได้เลยครับดังนั้นจงอย่าใช้ชีวิตบนความประมาทนั่นเองอย่างต่อไปครับคำว่าเพชฌฆาตเงียบนี่คือสิ่งที่เราจะต้องระวังครับหากคุณผู้ฟังโชคดีชีวิตนี้ไม่เจออุบัติเหตุจนถึงขั้นชีวิต
แล้วคุณสามารถอยู่นานไปได้แล้วคุณอยู่ดีด้วยต่อไปนี้คือโรคเพชฌฆาตเงียบที่มนุษย์จะเจอครับจะมีอยู่4อย่างหลักๆคุณจะต้องชะลอโรคเพชฌฆาตเงียบตั้งแต่เนิ่นๆหรือตอนนี้เลยสิ่งเหล่านั้นมีอะไรบ้างรู้ไหมครับโรคเพชฌฆาตเงียบตัวที่1มะเร็งครับโรคเพชฌฆาตเงียบตัวที่2โรคหัวใจโรคเพชฌฆาตเงียบตัวที่3โรคเบาหวานและโรคเพชฌฆาตเงียบตัวที่4อัลไซเมอร์มะเร็งครับเราคุ้นหูกันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นเนื้อร้ายที่อยู่ดีๆก็งอกมาแล้วเซลล์ก็ไม่ตรวจจับจนเจ้าเนื้อร้ายนี้มันลามไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายแล้วมันก็เกิดสภาวะอวัยวะเป็นพิษเพราะเซลล์มะเร็งโรคหัวใจครับอาจจะเกิดจากหลอดเลือดอุดตันเกิดจากความบกพร่องบางส่วนในระบบไหลเวียนโลหิตรวมไปถึงหลอดเลือดในสมองลองสังเกตดูครับว่าทุกวันนี้คุณจะมีโอกาสเจอคนที่หลอดเลือดในสมองแตกง่ายมากขึ้นระบบไหลเวียนเลือดของคุณนั่นเองซึ่งมีวิธีแก้ครับเดี๋ยวได้รู้กันเพชฌฆาตเงียบตัวที่3คือเบาหวานว่ากันว่าโรคเบาหวานมาพร้อมกับความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ทางด้านโภชนาการของมนุษย์เราหาน้ำตาลได้ง่ายมากขึ้นแต่ยีนส์ของเรายังเข้าใจว่าน้ำตาลเป็นของหายากเราเลยรู้สึกว่าการได้กินน้ำตาลมันได้รางวัลฮอร์โมนความสุขจังเลยเพราะมียีนบางตัวที่เราจะต้องทำความเข้าใจโรคที่4คือโรคอัลไซเมอร์หากคุณเป็นคนนอนดึกแล้วคุณไม่ค่อยบริหารอารมณ์ตัวเองมันก็มีแนวโน้มมากครับว่าหากคุณอายุพ้น25ไปแล้วอาจจะมีคราบอะไมลอยด์หรือคราบโปรตีนบางอย่างเกาะอยู่ที่สมองของคุณและเมื่อคุณอายุหลังเกษียณคราบอะไมลอยด์เหล่านั้นจะเห็นได้ชัดมากขึ้นและแทบจะเป็นตัวเดิมพันได้เลยว่าคุณอาจจะเป็นคนหลงลืมง่ายในช่วงบั้นปลายชีวิตผมอธิบายสั้นๆนะครับสำหรับโรคเพชฌฆาตทั้ง4โรคดังนั้นมีกิจวัตรสำคัญที่คุณจะต้องสมดุลให้ดีเพื่อที่จะป้องกันโรคเหล่านี้ครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าสมดุลไม่ใช่ทำแค่วัน2วันกิจวัตรเหล่านี้คือยาบำรุงและยารักษาที่ดีที่สุดในจักรวาลการเป็นมนุษย์ของเราประกอบไปด้วย 1. การออกกำลังกาย 2. ชีวเคมีทางโภชนาการหรืออาหารนั่นเองครับเหตุผลที่ตั้งชื่อเป็นชีวเคมีทางโภชนาการเดี๋ยวในพาร์ทที่2คุณจะเข้าใจครับหลักการที่3หรือเสาหลักที่3คือนอนครับเสาหลักที่4คืออารมณ์จะมีประโยคติดตลกนิดหนึ่งนะครับคุณจะอยู่นานไปทำไมถ้าคุณจะต้องมีความทุกข์ไปทั้งชีวิตคุณว่าจริงไม่จริงครับครับเราจบกันที่เฟสที่1นะครับคุณผู้ฟังเข้าใจเรื่องของการแพทย์ 3.0 คุณรู้แล้วว่าคุณมีเป้าเพื่อที่จะเป็น out liver แล้วคุณจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรแล้วป้องกันมันได้อย่างไรเรามากันที่เฟสที่2ครับ The 100 years life การที่เราจะเข้าใจได้ว่าเราจะทำอย่างไรถึงจะมีอายุ100ปีแล้วก็มีสุขภาพดีเราก็จะต้องไปศึกษาบุคคลตัวอย่างที่เขามีอายุถึง100กว่าปีแล้วก็มีสุขภาพดีความจริงคืออะไรรู้ไหมครับซึ่งผมว้าวมากตรงนี้มนุษย์ที่สามารถมีอายุได้ถึง100ปีขึ้นไปส่วนใหญ่จะมีสุขภาพที่ดีด้วยในขณะที่มนุษย์ที่มีอายุไม่ถึง100ปีอาจจะเป็น80-90มักจะเจอปัญหาสุขภาพก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปตรงนี้น่าสนใจมากครับทำไมคนที่อายุ100ปีอายุเขาเยอะร่างกายเขาน่าจะเสื่อมแต่พวกเขากลับออกกำลังกายได้วิ่งได้ไปจ่ายตลาดได้เดินขึ้นบันไดก้มเก็บของได้โดยที่ไม่ได้เจอปัญหาคุณว่าน่าสนใจไหมครับแต่ถ้าหากเราไปศึกษาคนที่มีอายุ100กว่าปีเราอาจจะเคยได้ยินครับพวกเขาเนี่ยมีกิจวัตรของการดื่มเบียร์และสูบบุหรี่กินไวน์แสดงว่าการดื่มเบียร์สูบบุหรี่กินไวน์ทำให้พวกเขาสุขภาพดีตรงนี้ขอ disclaimer ครับหากเราเชื่อว่าการ
กินเบียร์และการสูบบุหรี่ทำให้พวกเขาอายุยืนหากเราเชื่อแบบนั้นแสดงว่าเราอาจกำลังหลงไปกับอคติเร็วเกินไปครับเพราะมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอย่างแรกเลยครับหากเราไปศึกษาคนที่อายุ100กว่าปีแล้วไปดูว่าทำไมพวกเขาสุขภาพดีจัง 30% ของพวกเขาถูกกำหนดมาจากยีนส์ครับยีนส์คือหน่วยทางพันธุกรรมที่เล็กที่สุดผมจะอธิบายสั้นๆนะครับสมมุติแขนข้างหนึ่งของผมไม่สมมุติครับแขนจริงๆแขนคืออวัยวะใช่ไหมครับในอวัยวะก็จะมีเซลล์มีโมเลกุลในโมเลกุลมีเซลล์ครับและในเซลล์นั้นมี DNA ใน DNA ที่มันเป็นเกลียวเล็กๆนั่นอีกมียีนส์นั่นแหละครับยีนส์คือรหัสพันธุกรรมของคุณคนที่มีอายุ100กว่าปีหากเราไปดูจริงๆพวกเขามียีนส์บางตัวครับที่ทำให้พวกเขาอายุยืนได้ทีนี้ทางการแพทย์ก็ดูต่อแล้วยีนพวกนั้นมันชื่ออะไรหนึ่งในชื่อที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดก็คือ FOXO ครับแต่ตรงนี้ผมจะขอไม่ลงลึกนะครับเพราะชื่อวิทยาศาสตร์มันเยอะแล้วบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ลึกขนาดนั้นการแพทย์เขาก็เลยคิดต่อหากเราสามารถเอายีนอายุยืนเหล่านี้มาปลูกถ่ายให้กับคนธรรมดาคนธรรมดาจะสามารถมีสุขภาพพลานามัยที่ดีขึ้นได้หรือไม่คำตอบคือยังไม่แน่นอนครับและยังไม่รู้เลยว่าจะพิสูจน์สิ่งนี้ได้เต็มร้อยจนถึงเมื่อไหร่เพราะมันต้องใช้เวลานานมากแต่สิ่งที่ยืนยันได้แน่ๆคือคนที่อายุยืนพวกเขามียีนส์บางอย่างที่ดีอยู่แล้วแต่ก็ใช่ว่าเพียงแค่ยีนส์อย่างเดียวจะทำให้พวกเขาอายุยืนครับเพราะเราก็ไปดูกิจวัตรของพวกเขาใช่ครับบางคนดื่มเหล้าบางคนสูบบุหรี่บางคนกินไวน์จริงๆครับแล้วสูบบุหรี่ไปจนช่วงบั้นปลายชีวิตด้วยแต่พวกเขาก็อายุยืนแต่มันก็ใช่ว่าเราจะสรุปได้ว่าการสูบบุหรี่จะทำให้อายุยืนเผลอๆการสูบบุหรี่การกินเหล้ามันทำให้อายุสั้นด้วยแต่ที่พวกเขาอายุยืนเพราะเขามียีนส์นั่นเองดังนั้นครับคุณผู้ฟังเวลาคุณไปคุยกับใครแล้วมีคนมาบอกคุณว่ากินไวน์สิอายุยืนกินเบียร์สิอายุยืนสูบบุหรี่สิอายุยืนอย่าเพิ่งหลงเชื่อไปเสียทีเดียวครับเพราะยังพิสูจน์ไม่ได้นั่นเองมันมีปัจจัยอะไรหลายอย่างเยอะกว่านั้นครับทีนี้เรามาดูสิ่งที่พอจะจับต้องได้กันบ้างนะครับเรารู้แล้วว่าถ้ายีนเป็นตัวสำคัญอย่างนี้เราก็หมดสิทธิ์เลยสิเพราะการที่เราจะมาเปลี่ยนแปลงยีนส์ตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ข่าวดีคือคุณพอที่จะกระตุ้นบางอย่างหรือสร้างสภาวะที่ดีบางอย่างให้ยีนส์ของคุณและร่างกายของคุณทำงานได้อย่างราบรื่นครับตามสัญญาครับนี่คือสิ่งที่เราจะมาพูดกัน Metabolism สิ่งที่เรากินและ Metabolism คือกุญแจสำคัญตัวแรกที่คุณจะต้องทำเพื่อที่คุณจะได้เป็น Out Liver Metabolism ก็คือระบบเผาผลาญนั่นเองครับคุณกินโดนัทไปชิ้นหนึ่งระบบ Metabolism ในร่างกายของคุณก็จะมาคุยกันว่าไอ้เจ้าโดนัทชิ้นนี้มันควรจะไปอยู่ตรงไหนที่แรกที่โดนัทชิ้นนี้จะไปมันจะถูกเปลี่ยนเป็นกลูโคสและก็เอาไปอยู่ในเซลล์กล้ามเนื้อของคุณแล้วก็ไปอยู่ในส่วนต่างๆที่สำคัญแต่ถ้าโดนัทชิ้นนั้นครับร่างกาย Metabolism ของคุณคุยกันแล้วว่าจะเอาโดนัทชิ้นนี้ไปชิ้นไหนแล้วก็กลับมาพบว่าร่างกายของคุณเก็บกลูโคสไว้เต็มหมดแล้วพูดง่ายๆก็คือคุณรับอาหารมาเยอะมากแล้วโดนัทชิ้นนี้ของคุณที่สองที่มันจะไปก็คือเซลล์ไขมันเป็นเหตุผลครับทำไมกินเยอะแล้วเราอ้วนเพราะก็เมตาบอลิซึมของเราทำงานด้วยการเอาอาหารที่คุณกินไปเป็นเซลล์ไขมันไม่เป็นกลูโคสเพราะคุณไม่มีพื้นที่เขาเก็บนั่นเองเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้ครับคุณผู้ฟังคิดว่าความอ้วนทำให้เราสุขภาพไม่ดีหรือเปล่าครับเรามาดูคำตอบกันนะครับลองคิดภาพตามผมว่าวิกฤตจากความอุดมสมบูรณ์ทางอาหารมันคือวิกฤตใหม่ที่ร่างกายมนุษย์ยังปรับตัวไม่ได้อย่างไรนะครับย้อนกลับไปในช่วงที่มนุษย์อย่างเรายังหาของป่ายังล่าสัตว์อยู่
การที่เราจะได้กินน้ำตาลมันเป็นอะไรที่ยากมากการที่เราจะได้กินไขมันก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเพราะเราหาของป่าเราล่าสัตว์แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเจอผลไม้หวานๆพลังงานมันเยอะหรือมันมีกลูโคสบางตัวที่ทำให้ร่างกายของเรารู้สึกว่าถ้าเราได้สิ่งนี้มาเราจะต้องรีบเก็บเพราะอาหารมันหายากจนกระทั่งมนุษย์เกิดการวิวัฒนาการปฏิวัติทางเกษตรกรรมปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์อุตสาหกรรมอาหารเริ่มไม่ใช่สิ่งที่หายากขนาดนั้นแล้วคุณผู้ฟังจะสั่ง Delivery ให้น้ำตาลมาส่งที่บ้านคุณตอนนี้ก็ยังได้แต่ครับยีนส์ของเรายังรู้สึกว่าน้ำตาลเป็นของหายากอยู่หรือยีนส์ของเรายังรู้สึกว่าเราจะต้องกักเก็บอาหารให้เยอะๆเข้าไว้ไม่งั้นเราจะตายยีนส์ของเรายังไม่รู้ครับว่าตอนนี้เราวิวัฒนาการมาจนถึงขั้นที่ว่าเราหาอาหารเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการและมันก็เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมโรคอ้วนจึงเป็นโรคที่เกิดได้ง่ายขึ้นมากๆหากเทียบกับคนยุคก่อนวิวัฒนาการของเรายังตามไม่ทันนั่นเองดังนั้นคุณผู้ฟังอย่าเพิ่งรู้สึกผิดครับหากคุณอยากจะคุมอาหารแล้วรู้สึกว่ามันหิวมากเลยอย่าเพิ่งรู้สึกผิดครับมันเป็นธรรมชาติของคุณจะต้องเอาวินัยเข้ามาจับทีนี้เรามาดูกันต่อหากเราเป็นคนที่ชอบกินแล้วกินเยอะกว่าปริมาณที่เราควรจะได้รับมันจะเกิดอะไรขึ้นลองคิดภาพอุปมาอุปไมยตามผมมีอ่างอาบน้ำอยู่อ่างหนึ่งคุณตัดสินใจเดินไปเปิดก๊อกน้ำแล้วก็ปิดรูระบายน้ำเมื่อคุณเปิดน้ำให้มันไหลไปเรื่อยๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือน้ำไหลล้นอ่างถูกต้องไหมครับทีนี้คำถามที่สำคัญต่อมาแล้วน้ำที่มันไหลล้นอ่างมันจะไปอยู่ตรงไหนมันอาจจะไหลลงไปข้างนอกห้องน้ำไหลไปบันไดไหลไปห้องนอนท่วมบ้านคุณเลยนั่นคือทฤษฎีเดียวกับไขมันครับคุณลองคิดดูนะครับคุณกินอาหารเข้ามาในร่างกายหากร่างกายรู้สึกว่ายังมีที่ให้กักเก็บสารอาหารนั้นเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นกลูโคสแล้วก็ไปเก็บในกล้ามเนื้อไปเก็บในเซลล์คุณแต่ถ้าเผอิญครับในช่วงเวลานั้นคุณรับอาหารมาเยอะมากแล้วไม่มีที่ให้กักเก็บแล้วสิ่งที่ระบบเมตาบอลิซึมของคุณจะทำต่อไปก็คือเอาอาหารที่คุณกินไปเก็บเป็นไขมันอาจจะเป็นไขมันในเซลล์กล้ามเนื้อคุณอันนี้จะเป็นที่แรกๆที่เข้าไปแต่ทีนี้พอเซลล์ไขมันของคุณเริ่มเยอะขึ้นกล้ามเนื้อที่เป็นเส้นๆของคุณจะเริ่มมีไขมันเป็นเม็ดๆผุดออกมาและเมื่อไขมันมันเริ่มเยอะขึ้นคุณก็เริ่มตัวย้วยตัวใหญ่ขึ้นและทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคุณยังเติมไขมันเข้าตัวเองไปอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นก็คือระบบเมตาบอลิซึมของคุณจะมีปัญหาครับจะเข้าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับเอาล่ะครับเริ่มครับร่างกายของเราครับจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอินซูลินซึ่งเป็นฮอร์โมนนั่นแหละครับอินซูลินครับเปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่ที่คอยทำหน้าที่เอาสารอาหารไปกักเก็บในส่วนต่างๆที่สำคัญของร่างกายกล้ามเนื้อเซลล์เม็ดเลือดของคุณซึ่งอินซูลินครับจะทำหน้าที่ได้ดีมากหากคุณมีพื้นที่ให้เขาเอาสารอาหารไปกักเก็บแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นทันทีถ้าร่างกายของคุณไม่มีพื้นที่ยกตัวอย่างนะครับอินซูลินของคุณกำลังเดินทางมาเห็นอาหารอาหารเจ้านายส่งอาหารมาแต่ปัญหาคือเราไม่มีที่ให้เก็บอาหารอินซูลินก็จะยืนงงอยู่ตรงนั้นครับแล้วพออินซูลินยืนงงอยู่ตับอ่อนก็งงส่งอินซูลินไปแล้วทำไมสารอาหารไม่ถูกไปกักเก็บตับอ่อนของคุณก็จะผลิตอินซูลินเพิ่มมากขึ้นไปอีกเพราะเหมือนว่าเจ้าหน้าที่คนก่อนๆทำหน้าที่ได้ไม่เต็มที่เมื่อถึงตอนนี้แหละครับพอคุณบริโภคอาหารเยอะเกินแล้วร่างกายของคุณก็ไม่มีพื้นที่กักเก็บอินซูลินของคุณจะสูงมากเพราะตับอ่อนผลิตมาและในขณะเดียวกันน้ำตาลในเลือดของคุณระดับน้ำตาลในเลือดก็จะสูงเพราะอินซูลินเอาไปกักเก็บไม่ได้กว่าจะแปลเปลี่ยนเป็นไขมันก็ใช้เวลานานช่วงเวลานั้นแหละครับที่ระบบเผาผลาญของคุณมีปัญหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง
ยังจำคำถามแรกได้ไหมครับจบเรื่องวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะครับสรุปแล้วโรคอ้วนกับการมีปัญหาทางเมตาบอลิซึมเป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่ผมขอให้คุณดูภาพนี้ครับความอ้วนจริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวครับแต่ปัญหาทางเมตาบอลิซึมต่างหากที่คุณต้องกลัวเราจะตั้งชื่อว่าเมดซินนะครับเมตาบอลิซึมซินโดรมในภาพนี้คือสิ่งที่เป็นสถิตินะครับเผื่อบางท่านชอบดูสถิติคนอ้วนครับแน่นอนว่าเขามีโอกาสมีปัญหาหรือมีเมดซินถึง 62%ในขณะที่คนที่ไม่อ้วนก็สามารถมีปัญหาเมตาบอลิซึมซินโดรมได้คิดเป็น 22% เลยนะครับหากเทียบกับอัตราส่วนตามกราฟนี้สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับคุณเคยเห็นคนที่ผอมแต่ลงพุงไหมครับคุณเคยเห็นคนที่ผอมแต่เป็นเบาหวานไหมครับหรือถ้าคุณเป็นหมอคุณเคยเห็นคนที่ผอมแล้วพอคุณผ่าตัดไปดูตับของเขากลับมีไขมันพอกอยู่เต็มไปหมดเลยนั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดภาวะเมดซินจึงเป็นเหตุผลครับว่าทำไมผมจะไม่ได้ให้คุณกลัวโรคอ้วนแต่ที่คุณควรกลัวคือภาวะเมดซินและภาวะเมดซินจะมีแนวโน้มเกิดขึ้นสูงมากขึ้นเมื่อคุณอ้วนนั่นเองแต่ครับต่อให้คุณไม่อ้วนคุณก็เจอมันได้ในหนังสือของดร.ปีเตอร์แอตเทียครับเขาเน้นเรื่องของเมดซินหรือเมตาบอลิซึมซินโดรมสูงมากคำแนะนำที่ผมจะให้คุณผู้ฟังเช็คลิสต์กับตัวเองตอนที่คุณไปตรวจผลเลือดหรือถ้าคุณตรวจมาแล้วเอาผลเลือดมากางดูได้เลยครับภาวะเมตาบอลิกซินโดรมครับเป็นกลุ่มของปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มโอกาสในการเกิดโรคหัวใจเบาหวานชนิดที่2และโรคหลอดเลือดสมองซึ่งจะประกอบไปด้วย5 criteria หากคุณมี5คุณสมบัตินี้คุณมีโอกาสสูงมากที่กำลังเป็นเมดซิน criteria ที่1น้ำตาลในเลือดสูงมากกว่า100มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรอันนี้คือ criteria ที่1ซึ่งอาจจะวัดได้ยากระดับหนึ่งครับเพราะมันจะต้องมีเครื่องมือคุณสมบัติที่2อันนี้ง่ายครับไขมันหน้าท้องมากจนเกินไปสำหรับคุณผู้ชายครับหากรอบเอวคุณเกิน40นิ้วนั่นคือมากเกินไปสำหรับคุณผู้หญิงครับหากรอบเอวของคุณเกิน35นิ้วไขมันของคุณเริ่มเยอะเกินไปคุณสมบัติที่3ระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงมากกว่า150มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรซึ่งคุณจะรู้ระดับนี้ได้นั้นคุณต้องไปตรวจเลือดครับอย่าลืมอดอาหาร8ชั่วโมงก่อนไปตรวจนะครับไครทีเรียที่4ระดับคอเลสเตอรอลชนิด HDL ต่ำที่เราเรียกกันว่าไขมันดีนั่นเอง HDL หากคุณต่ำน้อยกว่า40มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรสำหรับผู้ชายและสำหรับผู้หญิงหากคุณมี HDL ต่ำกว่า50มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรคุณเสี่ยงที่จะเป็นเมดซินไครทีเรียที่5ครับความดันโลหิตสูงมากกว่า130/85มิลลิเมตรประหลอด1ใน5ข้อนี้หากคุณมีเกิน2ข้อคุณมีเรื่องที่ต้องกังวลแล้วครับคุณมีเรื่องที่ต้องให้ทำแล้วนั่นเองแนะนำนะครับตรวจเลือดครับผมจะชี้ให้คุณไปตรวจเลือดจนกว่าคุณจะไปตรวจจริงๆนะครับสิ่งที่น่ายินดีคืออะไรรู้ไหมครับคุณสามารถป้องกันหรือแก้ไขภาวะนี้ได้โดยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตและพฤติกรรมไม่มีแนวทางไหนที่ดีที่สุดดังนั้นเราจะไม่เถียงกันครับว่าแนวทางไหนดีที่สุดในการจัดการระบบเมตาบอลิซึมต่อไปเราจะเข้าสู่โหมดวิทยาศาสตร์อีกรอบหนึ่งครับหนึ่งในกรณีศึกษาของคุณหมอปีเตอร์แอตเทียนะครับเขามีโอกาสไปผ่าตัดคนไข้คนหนึ่งซึ่งทุกๆครั้งก่อนการผ่าตัดครับเขาก็จะถามเลยว่าคุณดื่มเหล้าคุณสูบบุหรี่หรือไม่ซึ่งคำถามนี้ตอนที่แพทย์ถามคุณเขาอาจจะดูไม่ค่อยใส่ใจแต่มันสำคัญมากนะครับเพื่ออะไรหากคุณเป็นคนดื่มเหล้าและสูบบุหรี่คุณจะมีบางส่วนของอวัยวะที่จะผิดแปลกไปจากคนปกติซึ่งคนไข้คนนี้ครับก็บอกคุณหมอปีเตอร์ไปว่าอ๋อเขาไม่ได้ดื่มและเขาก็ไม่ได้สูบจนกระทั่งเมื่อถึงช่วงเวลาที่ต้องผ่าตัดครับ
คุณหมอปีเตอร์แอตเทียก็ทำการผ่าตัดในส่วนบริเวณตับคนที่ไม่สูบบุหรี่คนที่ไม่ดื่มเหล้าคนที่มีร่างกายหรือหุ่นที่ดีตับของเขาควรจะเป็นสีม่วงจับแล้วลื่นไม่ควรมีไขมันพอกแต่พอคุณหมอปีเตอร์ครับหยิบตับขึ้นมาดูก็กลับพบว่าตับของคนไข้คนนี้ที่บอกว่าไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่มีไขมันพอกเต็มไปหมดเลยซึ่งก็สงสัยครับจนกระทั่งการผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหมอปีเตอร์ก็ไปถามอีกรอบไหนคุณบอกคุณไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วทำไมไขมันถึงพอกตับคุณสรุปคุณบอกความจริงหรือเปล่าสืบไปสืบมาครับคนไข้คนนี้พูดความจริงครับแต่เขามีปัญหาเรื่องเม็ดซินนี่เองเรื่องระบบการเผาผลาญของเขาไม่ดีไขมันก็เลยไปกองรวมอยู่กับอวัยวะส่วนอื่นๆผมเฉลยเลยนะครับในช่วงแรกครับไขมันของคุณอาจจะเอาไปถูกเก็บไว้ในใต้ชั้นผิวหนังพุงหรือส่วนที่มันยังพอเก็บได้แต่ถ้ามันเกินไปกว่านั้นไขมันของคุณจะเริ่มไปเกาะอวัยวะภายในเช่นตับม้ามหัวใจอะไรครับปอดผมไม่แน่ใจว่าปอดนี่จะโดนด้วยหรือเปล่าแต่ไขมันของคุณจะเริ่มไปอยู่ในจุดที่ไม่ควรอยู่และเมื่อนั้นแหละครับผลลัพธ์หรือบทเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้กับมันจะมีราคาแพงมากดูแลอาหารด้วยนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของไขมันในช่องท้องครับผมขอให้คุณผู้ฟังจับพุงน้อยๆของตัวเองครับถ้าคุณจับแล้วเจอกล้ามท้องถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากและชื่นชมในวินัยของคุณครับแต่ถ้าคุณจับไปแล้วเจอพุงน้อยๆนุ่มนิ่มจะมีชุดความรู้บางอย่างที่คุณต้องรู้ครับไขมันในช่องท้องอันตรายกว่าที่เราคิดเพราะเซลล์ไขมันในช่องท้องที่เยอะเกินจะทำให้เกิดการหลั่งสารไซโตไคน์หรือสารที่จะทำให้คุณอักเสบคำว่าอักเสบคือกระบวนการบางอย่างที่ร่างกายของคุณคิดว่าเป็นอันตรายและเขาจะส่งเจ้าหน้าที่ภูมิคุ้มกันมาจัดการครับสารเหล่านั้นเช่น TNF อ l p h a IL-6 ดังนั้นต่อให้คุณไม่อ้วนคุณก็เป็นเมสซินหรือเกิดภาวะดื้ออินซูลินได้คำว่าดื้ออินซูลินก็คือเซลล์ของคุณเก็บกลูโคสจนเต็มแล้วอินซูลินจึงเอากลูโคสไปเก็บในเซลล์ไม่ได้และถ้าหากคุณยังป้อนพลังงานเพิ่มต่อไปอินซูลินก็จะถูกผลิตมามากขึ้นและพอคุณไม่มีพื้นที่เขาเก็บเขาก็จะยืนงงว่าต้องทำยังไงเหมือนที่ผมบอกไปในตอนแรกระดับอินซูลินและน้ำตาลก็จะเพิ่มการตัดสินใจสุดท้ายก็จะเป็นไขมันนี่คือทฤษฎีครับเอาละครับขออนุญาตวางเรื่องวิทยาศาสตร์ไว้เท่านี้ไขมันในช่องท้องอันตรายกว่าที่คุณคิดครับดังนั้นหากท้องของคุณเริ่มมีไขมันเกาะรอบเอวของคุณเริ่มอยู่เหนือเกณฑ์ไปแล้วได้เวลาฟังคลิปนี้จบแล้วไปออกกำลังกายครับเอาละครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับเพราะเฟสที่3เราจะมาทำความเข้าใจโลกเพชฌฆาตกันแบบจริงๆจังๆกันเฟส3ครับ The Four Horseman Disease The Four Horseman Disease ครับเขาหมายถึงกลุ่มของโรคเรื้อรังที่เป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรรวมไปถึงเป็นการลด health span ของคุณด้วยการอยู่ดีของคุณนั่นเองนี่คือผู้ขี่ม้าทั้ง4ที่ไม่ได้มาช่วยคุณครับแต่คุกคามชีวิตคุณดังนั้นหน้าที่ของเราคือเผชิญหน้ากับ The Four Horseman และเอาชนะเขาให้ได้เรามาดู Horseman ตัวแรกครับโรคหัวใจและหลอดเลือด cardiovascular disease โรคหัวใจและหลอดเลือดครับคือโรคที่คุณจะมีโอกาสเจอสูงมากเส้นเลือดในสมองแตกโรคหัวใจทำงานเป็นปกติจนคุณต้องผ่าตัดอาจจะบายพาสหรืออะไรก็ตามภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ coronary artery disease หัวใจล้มเหลวโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคสโตรกและความดันโลหิตสูงคือสิ่งที่คุณอาจจะเจอหากคุณไม่ดูแลระบบ cardiovascular ระบบไหลเวียนเลือดนั่นเองครับสาเหตุหลักเกิดจากการสะสมของไขมันในหลอดเลือดครับอีกครั้งนะครับหนึ่งในสาเหตุที่ใหญ่มากๆของโรคเกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดคือไขมันที่เผอิญเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดของคุณ
ยังจำได้ไหมครับว่าเพราะอะไรเราถึงจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของเมตาบอลิซึมเพราะไขมันที่มันล้นเกินมันเข้าไปอยู่ในทุกที่เลยไม่เว้นแม้แต่เส้นเลือดและถ้าเส้นเลือดของคุณส่งผ่านเลือดไม่ได้เพราะติดเจ้าไขมันปัญหาทางหัวใจจะเป็นสิ่งแรกที่คุณจะเจอครับปัจจัยเสี่ยงการสูบบุหรี่การกินเยอะเกินภาวะอ้วนความดันโลหิตสูงและขาดการออกกำลังกายจะเป็นต้นเหตุที่คุณสามารถจัดการได้ครับเดี๋ยวจะบอกวิธีในพาร์ทที่2ฮอสแมนตัวที่2ครับโรคมะเร็งหรือ cancer ข่าวดีและข่าวร้ายครับข่าวดีคือคุณป้องกันมะเร็งได้แต่ข่าวร้ายก็คือถ้าคุณเป็นมะเร็งแล้วการแพทย์ทุกวันนี้ยังไม่รู้วิธีจัดการมันแบบเบ็ดเสร็จครับและถ้าคุณเป็นมะเร็งในจุดที่การแพทย์ยังเข้าใจได้ไม่ดีโอกาสตายสูงมากดังนั้นกฎข้อแรกของการเป็นมะเร็งก็คืออย่าเป็นมะเร็งครับและกฎข้อที่2กำจัดตัวการที่ทำให้คุณเกิดมะเร็งได้ให้เร็วที่สุดโรคมะเร็งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตซึ่งเรารู้กันดีปัจจัยเสี่ยงอย่างแรกเลยครับซึ่งเราอาจจะถูกกำหนดมาแล้วพันธุกรรมครับคุณผู้ฟังครับถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะเป็น1 ใน 4โรคนี้หรือไม่ลองดูคุณพ่อคุณแม่ของคุณหรือเหนือกว่านั้นก็ได้ครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหากคุณพ่อคุณแม่ของคุณเป็นอัลไซเมอร์เป็นมะเร็งหรือเป็นโรคหัวใจคุณก็มีแนวโน้มสูงขึ้นครับว่าคุณจะเป็นแบบเขาด้วยเพราะพันธุกรรมมีความเกี่ยวข้องกับยีนส์และยีนส์ของเราได้มาจากใครครับคุณพ่อคุณแม่ใช่ครับเราถูกกำหนดมาตั้งแต่พันธุกรรมแล้วส่วนหนึ่งแต่ข่าวดีครับคุณป้องกันได้การสูบบุหรี่ก็เป็น1 ในมะเร็ง1 ในสาเหตุมะเร็งการบริโภคอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพการดื่มแอลกอฮอล์และการได้รับสารพิษจากสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการอักเสบเรื้อรังก็คือร่างกายของคุณเริ่มคิดว่ามีกระบวนการบางอย่างภายในที่เป็นพิษนี่คือโรคมะเร็งครับฮอสแมนตัวที่3โรคเบาหวานชนิดที่2และการดื้อต่ออินซูลินยังจำได้ไหมครับการดื้อต่ออินซูลินถูกผลิตขึ้นไปแล้วไม่รู้จะเอาอาหารที่คุณกินไปเก็บไว้ที่ไหนสุดท้ายเอาไปเก็บไว้ในไขมันพอเอาไปเก็บไว้ในไขมันมันก็เริ่มเกิดปัญหากับส่วนอื่นๆเมื่อไขมันทะลักภาวะดื้อต่ออินซูลินทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงอย่างต่อเนื่องซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจโรคไตและโรคหลอดเลือดสมองเพราะไขมันมันเยอะขึ้นปัจจัยเสี่ยงเกิดจากอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับการบริโภคน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตที่มากเกินไปย้ำนะครับมากจนเกินไปจริงๆแล้วผมอาจจะไม่ได้บอกให้คุณกลัวคาร์โบไฮเดรตด้วยซ้ำครับคุณควรกลัวแคลอรี่ที่คุณได้รับในแต่ละวันมากกว่าซึ่งผมจะสอนคำนวณด้วยในพาร์ทหน้าครับภาวะอ้วนโดยเช็คได้จากไขมันที่หน้าท้องการขาดออกกำลังกายและพันธุกรรมก็เกี่ยวข้องกับเบาหวานโรคที่4ครับโรคเกี่ยวกับความเสื่อมของสมอง neurodegenerative diseases รวมไปถึงโรคอัลไซเมอร์ก็อยู่ในหมวดนี้ด้วยคุณลองคิดดูนะครับคนที่คุณรักเป็นอัลไซเมอร์จากที่เขาเคยพูดคุยกับคุณถามไทยสารทุกข์สุขดิบเคยผูกพันกับคุณแต่ถ้าหากคนคนนั้นเป็นอัลไซเมอร์แบบเบ็ดเสร็จเขาจะจำคุณไม่ได้เขาจะพูดกับคุณเหมือนกับว่าคุณเป็นคนอื่นและเขาจะลืมความผูกพันทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นคำถามก็คือคุณจะยังรู้สึกว่าคนคนนี้ที่เขาเป็นอัลไซเมอร์เป็นคนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอยู่หรือเปล่ามันเป็นเหมือนคำถามเชิงปรัชญาเลยจริงไม่จริงครับแต่คุณลองคิดดูนะครับคนที่เขาต้องรับมือกับผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เขาจะเจ็บปวดขนาดไหนสมมุติแล้วกันครับคู่รักของผมเป็นอัลไซเมอร์เราผูกพันกันมามากเลยแต่วันนี้
คนรักของผมเขายังมีหน้าตาเหมือนเดิมเขายังมีร่างกายเหมือนเดิมแต่ความคิดความทรงจำของเขาไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยและผมจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับเขาด้วยคุณลองคิดดูสิครับว่าผมจะเจ็บปวดขนาดไหนแค่คิดก็รู้สึกเศร้าแล้วครับจริงไม่จริงดังนั้นโรคอัลไซเมอร์ครับเป็นอะไรที่น่ากลัวและอาจจะเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดด้วยหากมันเกิดขึ้นแบบ 100%ดังนั้นปัจจัยเสี่ยงมีดังนี้ครับภาวะอ้วนก็เกี่ยวครับการดื้อต่ออินซูลินความดันโลหิตสูงการอักเสบเรื้อรังในสมองและการขาดการกระตุ้นทางจิตใจหรือขาดการบริหารอารมณ์ที่ดีนั่นเองนี่คือ The Four Horsemen ที่คุณจะต้องป้องกันให้เร็วที่สุดต่อไปนี่คือแนวทางป้องกันที่ผมจะพูดภายในพาร์ทต่อไปเพราะในพาร์ทนี้คุณรู้ศัตรูของคุณแล้วคุณรู้จักเขาแล้วและคุณรู้ตัวเองด้วยว่ามีเป้าหมายอย่างไรอันนี้จะเป็นเกณฑ์ที่ผมจะให้คุณผู้ฟังเอาไปลองทำนะครับเพื่อที่ว่าเราจะมาตรวจเช็คสุขภาพของเรากันในระดับกายภาพนี่คือเกณฑ์การทดสอบร่างกายที่ผมจะส่งมอบให้เป็นการบ้าน pre-training นะครับอย่างแรกครับโหนบาร์ห้อยตัวค้างไว้ให้ได้60วินาทีอันนี้คือเกณฑ์ที่1เกณฑ์ที่2ดึงข้ออย่างน้อยให้ได้5ครั้งเกณฑ์ที่3ก้มเก็บของอย่างถูกวิธีผมแนะนำให้คุณดูท่าสควอตที่ถูกต้องนะครับคือถ้าให้ผมพูดปากเปล่ามันจะเป็นอะไรที่ยากมากเกณฑ์ที่4ออกแรงลุกจากพื้นให้ได้โดยใช้แขนเพียงข้างเดียวหรือไม่ใช้เลยเกณฑ์ที่5ครับมีเซ็กส์ครับฮันแน่เข้าใจครับข้อนี้แต่มันสำคัญนะครับในเรื่องของสุขภาพข้อที่6ทรงตัวด้วยขาข้างเดียว30วินาทีข้อที่7ครับเปิดขวดโหลการเปิดขวดโหลเป็นการทดสอบแรงกรรมอย่างหนึ่งนะครับและข้อสุดท้ายถ้าทำได้นะครับว่ายน้ำ900 เมตรภายใน30นาทีใช่ครับข้อนี้แทบจะยากสุดนี่คือเกณฑ์การทดสอบร่างกายที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังทำเช็คลิสต์กับตัวเองว่าคุณทำได้ครบทุกข้อหรือไม่ถ้าคุณทำได้ครบทุกข้อยินดีด้วยครับคุณพร้อมมากๆในการที่จะเป็น outliver แต่ถ้าคุณทำได้ไม่ครบค่อยๆฝึกครับเพราะกิจวัตรเหล่านี้มันไม่ได้จำเป็นแค่ในการออกกำลังกายมันจำเป็นกับการใช้ชีวิตของคุณต่อจากนี้ครับจบเรื่องเอพิโซดที่1นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าเอพิโซดที่2เราจะเรียนเรื่องอะไรกันในเอพิโซดต่อไปครับคุณจะได้รู้ถึงแนวทางการปฏิบัติการคุมอาหารการออกกำลังกายในแนวทางของการเป็น outliver นะครับผมไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นนักกีฬามาราธอนผมไม่ได้จะให้คุณเป็นนายแบบนางแบบผมจะให้คุณเป็น outliver พร้อมคุณปีเตอร์แอตเทียและอีกส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะแถมครับจริงๆผมมีแนวทางหลายอย่างมากเลยที่ได้ลองผิดลองถูกจนกระทั่งผมเจอแนวทางหนึ่งแล้วกันครับที่ทุกวันนี้ผมก็ใช้และมันเป็นเกณฑ์การทดสอบที่สำคัญมากถ้าคุณผู้ฟังทำเกณฑ์นี้ผ่านสมรรถภาพร่างกายของคุณจะเหนือค่าเฉลี่ยแน่นอนซึ่งตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นมีข้อมูลส่วนตัวของผมเยอะมากผมเลยขออนุญาตเอาไปทำไว้ใน Exclusive Content นะครับคุณผู้ฟังจะจ่าย100 บาทสำหรับ Membership ใน YouTube คุณดูได้เลย100 บาทนี้จะทำให้คุณป้องกันการจ่าย 100,000 บาทกับโรคภัยของคุณว่ามันคุ้มไหมครับเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้ใน Exclusive Content นะครับและเรามาต่อกันเอพิโซดหน้าเอพิโซดนี้วางเรื่องทฤษฎีไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนวันนี้สนุกมากครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ